พี่ก็คือไปไม่สนุกพี่เราเนี่ยเขาเรียกว่าพายุอะไรนะพายุนังกาเหรอเห็นออกข่าวอยู่ข้างในไม่เปียกหรอกแต่ข้างนอกจะเปียกลมแรงอยู่นะ